มาเริ่มจากการทำก้นกระเป๋ากันค่ะ โดยใช้เข็มขนาด 4 มิล เริ่มด้วยการทำเงื่อน ขึ้นโซ่จำนวน 40 โซ่ค่ะ เมื่อครบแล้ว ให้ทำโซ่เพิ่มอีก 1 แล้วทำการถักเลื่อนห่วงย้อนกลับไปค่ะพอถักมาถึงหลักสุดท้ายก็ให้ขึ้นโซ่ 1 แล้วพลิกงานกลับ แถวนี้เราจะทำ half double crochet โดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังในตำแหน่งนี้นะคะ half double crochet คือการพันหัวเข็ม1 ครั้ง จากนั้นก็ให้ดึงไหมลอดห่วงมาทีเดียวทั้ง3 ห่วงค่ะทำอย่างนี้ไปจนตลอดแถวเลยค่ะพอถักมาถึงหลักสุดท้ายให้ขึ้นโซ่ 1 พลิกงานกลับ จากนั้นเราจะแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างในรูปแบบนี้ค่ะให้ทำ half double crochet ค่ะแทงเข็มลงไปในตำแหน่งตามที่แสดงให้ดูนี้เลยค่ะทำไปจนตลอดแถวเลยค่ะเมื่อถักครบแถวแล้วก็ให้ขึ้นโซ่ 1 พลิกงานกลับแล้วก็จะยังคงทำเหมือนกับแถวที่แล้วค่ะทำ half double crochet โดยแทงเข้าไปที่ห่วงหลังของแถวบนและล่างทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะให้เราทำซ้ำไปมาแบบนี้จนได้ความสูงของงานที่ประมาณ 8 เซนค่ะ
จากนั้นเราจะทำการเก็บขอบเพื่อเตรียมขึ้นตัวกระเป๋ากันค่ะโดยการขึ้นโซ่1แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงหลังของแถวบนและล่างเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เราจะใช้การเลื่อนห่วงแทนนะคะทำเช่นนี้ไปจนสุดขอบเลยค่ะพอมาถึงที่ขอบอีกด้านหนึ่งก็ให้ทำเลื่อนห่วงธรรมดาลงไปหลักละ1 ครั้งเก็บให้ครบทั้ง3 ด้านที่เหลือเลยค่ะเมื่อครบรอบแล้วก็ให้ทำการเลื่อนห่วงจบแถวค่ะจากนั้นขึ้นโซ่1พลิกงานกลับคราวนี้เราจะทำ half double crochet โดยแทงเข้าไปที่ห่วงด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะทำหลักละ1 ครั้งจนครบรอบเลยค่ะเมื่อครบรอบแล้วก็ให้ทำการเลื่อนห่วงจบแถวค่ะขึ้นโซ่1พลิกงานกลับคราวนี้เราจะทำ half double crochet โดยการแทงเข้าไปที่ห่วงหลังของแถวบนและล่างทำเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราทำที่ตรงฐานนะคะทำซ้ำไปจนครบรอบเลยค่ะ เมื่อครบรอบแล้วก็ให้ทำการเลื่อนห่วงจบแถวขึ้นโซ่1ทำ half double crochet เข้าไปที่ห่วงหลังของแถวบนและล่างเหมือนเดิมย้อนกลับไปค่ะ
ำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความสูงโดยนับจากเส้นขอบฐานกระเป๋านับตามลายนะคะได้ทั้งหมด5แถวตามลายนะคะโดยให้จบที่แถวด้านในอยู่สูงกว่าแถวด้านนอกในรูปแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะคราวนี้เราจะทำการมาร์กตำแหน่งมุมทั้ง4มุมนะคะด้วยวิธีง่ายๆอย่างนี้ค่ะพับครึ่งงานหาจุดกึ่งกลางที่ขอบข้างก่อนแล้วมาร์กเอาไว้จากนั้นก็ให้นับจำนวนหลักจากจุดกึ่งกลางที่เรามาร์กไปจนถึงรอยต่อของเราว่าได้กี่หลักแล้วก็นับออกไปอีกด้านหนึ่งให้ได้จำนวนหลักเท่ากันแล้วก็มาร์กเอาไว้ค่ะทำแบบเดียวกันที่อีกด้านหนึ่งค่ะแค่นี้เอาจุดกึ่งกลางออกเราก็จะได้มุมทั้ง4ด้านแล้วนะคะขั้นต่อไปเรามาขึ้นตัวกระเป๋าชั้นในกันค่ะให้เปลี่ยนเป็นไหมพรมอีกสีหนึ่งแนะนำให้เริ่มที่จุดมาร์กทางฝั่งซ้ายมือเพราะรอยต่อที่เกิดขึ้นแผ่นเอี้ยมจะบังได้พอดีค่ะเริ่มด้วยการทำเงื่อนที่แถวบนสุดชั้นในให้ทำซิงเกิลโครเชต์ลงไปหลักละ1 ครั้งจนรอบเลยค่ะเมื่อครบรอบแล้วให้ทำการเลื่อนห่วงจบแถวขึ้นโซ่1ทำซิงเกิลโครเชต์ซ้ำลงไปที่จุดที่เราเลื่อนห่วงไว้จากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งทำเช่นนี้วนไปเรื่อยๆจนเราได้ความสูงของงานสีใหม่นี้ที่ประมาณ15 เซนค่ะจากนั้นให้มาร์กจุดกึ่งกลางของทั้ง2 ด้านไว้สำหรับติดกระดุมแม่เหล็กค่ะเรามาทำแผ่นฐานรองกระดุมแม่เหล็กกันค่ะเริ่มด้วยการถักโซ่5 โซ่จากนั้นถักเพิ่มอีก1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์เข้าไปที่ห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่เราจะได้มาทั้งหมด5 หลักนะคะเมื่อครบแล้วให้ขึ้นโซ่1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไป4 หลักพอถึงหลักที่5ให้ทำซิงเกิลโครเชต์3 ครั้งลงไปที่หลักเดียวกันจากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งอีก4 หลักค่ะพอมาถึงหลักสุดท้ายให้ขึ้นโซ่1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปอีก4 หลักค่ะหลักที่5 6 7ให้ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ2 ครั้งจากนั้นทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งอีก4 หลักค่ะพอครบรอบแล้วก็ให้ขึ้นโซ่1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไป4 หลักหลักที่5ทำซิงเกิลโครเชต์2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันหลักถัดไป1 ครั้งเราจะทำสลับ2กับ1รวมทั้งหมด3 เซตด้วยกันนะคะจากนั้นก็ทำซิงเกิลโครเชต์หลักละ1 ครั้งได้อีก4 หลักค่ะเป็นอันจบรอบนะคะจากนั้นก็ให้ทำซิงเกิลโครเชต์เก็บที่ปลายฐานแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ
ให้ทำแบบนี้ขึ้นมาทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะแล้วก็นำกระดุมแม่เหล็กมายึดติดได้เลยค่ะจากนั้นเรามาถักต่อตรงจุดที่เราค้างไว้เราจะทำการยึดแผ่นกระดุมแม่เหล็กเข้าไปที่แถวนี้ค่ะทำซิงเกิลโครเชต์ไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้ตรงตำแหน่งกึ่งกลางค่ะกะให้รอยมาร์กอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของแผ่นกระดุมเอามาร์กออกแล้วก็ทำการถักซิงเกิลโครเชต์ทับแผ่นกระดุมเข้าไปในลักษณะนี้เลยค่ะค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้ทำแบบเดียวกันที่อีกจุดหนึ่งค่ะแล้วถักต่อจนครบรอบทำการเลื่อนห่วงจบแถวสุดท้ายเราจะถักขอบกระเป๋านะคะให้ทำซิงเกิลโครเชต์โดยแทงเข็มถอยหลังกลับมาในลักษณะนี้ค่ะทำไปให้รอบเลยนะคะเมื่อครบรอบแล้วก็ให้ตัดไหมเก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เรามาทำแผ่นเอี๊ยมด้านหน้ากันค่ะ เราเริ่มตรงรอยมาร์กทางด้านขวานะคะ แทงเข็มเข้าไปตรงจุดที่เราเอามาร์กออก ซึ่งเป็นห่วงด้านหน้าของแถวบนสุดทางด้านนอกนะคะ ทำเงื่อน จากนั้นก็ทำ half double crochet ซ้ำลงไปตรงจุดที่เราทำเงื่อนไว้ค่ะ ทำ half double crochet หลักละ1 ครั้ง ไปจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ พอถึงจุดที่มาร์กไว้ก็เอามาร์กออก ทำ half double crochet หลักสุดท้ายลงไปค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแถวนี้เราจะทำการลดขอบข้างด้วยการข้าม1หลักแล้วทำ half double crochet ลงไปในหลักถัดไป จากนั้นถึงค่อยทำหลักละ1 ครั้งเหมือนเดิมค่ะ พอมาถึง2 หลักสุดท้าย
ก็ให้ข้าม1หลักแล้วก็ทำลงไปที่หลักสุดท้ายเลยค่ะแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับเราจะทำการลดขอบข้างในลักษณะแบบนี้ไปจนได้งานทั้งหมดรวม6แถวค่ะพอได้ครบ6แถวแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกงานกลับแถวต่อไปเราทำ half double crochet หลักละ1ครั้งโดยที่ไม่ต้องลดขอบข้างแล้วค่ะทำแบบนี้ต่อไปอีก5แถวค่ะพอได้ครบอีก5แถวก็ทำการล็อกไหมตัดปลายไหมได้เลยค่ะต่อไปเราจะทำแผ่นกระเป๋าติดตรงหน้าเอี๊ยมค่ะเริ่มด้วยการถักโซ่ทั้งหมด19โซ่ค่ะเมื่อครบแล้วก็ถักเพิ่มอีก1พลิกกลับทำ half double crochet เข้าไปที่ห่วงตรงกลางด้านหลังของโซ่ค่ะหลักละ1ครั้งทำไปจนตลอดแถวเลยค่ะพอถึงหลักสุดท้ายก็เก็บปลายไหมไปด้วยเลยจากนั้นขึ้นโซ่1พลิกงานกลับทำ half double crochet หลักละ1ครั้งเหมือนเดิมทำกลับไปมาเช่นนี้จนได้ทั้งหมด7แถวค่ะพอได้ครบแล้วก็ล็อกไหมตัดปลายไหมโดยทิ้งปลายไหมให้ยาวเพียงพอที่เราจะเอาไปเย็บติดกับแผ่นเอี๊ยมค่ะเราจะเย็บติดในตำแหน่งประมาณนี้ก็ทำการเย็บทั้งหมด3ด้านได้เลยค่ะจากนั้นก็มาทำแผ่นเอี๊ยมที่ด้านหลังให้เหมือนกับด้านหน้าโดยที่ไม่ต้องทำกระเป๋าจะเห็นว่าแผ่นเอี๊ยมจะปิดบังลงรอยต่อได้พอดีเลยค่ะต่อไปเรามาทำสายกระเป๋ากันค่ะเริ่มที่ด้านหลังก่อน
ถักต่อจากเดิมได้เลยค่ะ ขึ้นต้นโซ่1พลิกงานกลับทำซิงเกิลโครเชต์โดยแทงเข็มไปที่ห่วงด้านหลังนะคะทั้งหมด6หลักพอครบแล้วก็ขึ้นโซ่1พลิกกลับค่ะคราวนี้เราทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับไปโดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างนะคะในลักษณะนี้ค่ะทำย้อนกลับไปอีก6หลักค่ะทำย้อนกลับไปมาเช่นนี้จนได้ความยาวของสายตามที่เราต้องการค่ะพอได้ความยาวแล้วเราจะจบแถวสุดท้ายด้วยการขึ้นโซ่1จากนั้นก็แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างแล้วทำการเลื่อนห่วงค่ะทำย้อนกลับไปจนครบทั้ง6หลักค่ะเมื่อครบแล้วก็ล็อกปลายไหมตัดไหมโดยทิ้งปลายไหมให้ยาวเพียงพอที่จะให้เราไปเย็บติดกับตัวชิ้นงานได้ค่ะจากนั้นก็เย็บสายติดเข้ากับแผ่นเอี้ยมอีกฝั่งหนึ่งได้เลยค่ะจัดสายให้ดีนะคะอย่าให้บิดค่ะในส่วนสายกระเป๋าสำหรับด้านหน้าเราก็จะทำคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าจะทำแยกต่างหากออกมาเริ่มด้วยการถักโซ่6โซ่ค่ะโดยทิ้งปลายไหมให้ยาวประมาณนึงเพื่อสำหรับเอาไปใช้เย็บได้ค่ะจากนั้นถักโซ่เพิ่มอีก1ทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับมาทั้งหมด6หลักค่ะเมื่อครบแล้วให้ขึ้นโซ่1พลิกกลับทำซิงเกิลโครเชต์ย้อนกลับมาโดยแทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังค่ะแถวถัดไปให้ขึ้นโซ่1ค่ะจากนั้นให้แทงเข็มเข้าไปที่ห่วงด้านหลังของแถวบนและล่างในลักษณะนี้นะคะทำซิงเกิลโครเชต์ค่ะทำเช่นนี้ซ้ำกลับไปมาจนได้ความยาวสายตามที่ต้องการแนะนำให้ถักสายยาวกว่าสายด้านหลังประมาณ8เซนเพื่อที่จะเผื่อเอาไว้ร้อยกับห่วงค่ะเมื่อได้ความยาวแล้วก็ให้ทำการล็อกไหมตัดไหมโดยทิ้งปลายให้ยาวประมาณนึงไว้สำหรับเย็บค่ะจากนั้นก็ร้อยสายเข้ากับห่วงได้เลยค่ะนำกระดุมมาติดค่ะกะตำแหน่งให้ดูสวยงามแทงกระดุมให้ทะลุเข้าไปถึงกระเป๋าชั้นในเลยนะคะแล้วค่อยยึดเพื่อความแข็งแรงค่ะขยับปรับความยาวสายให้เท่ากับสายด้านหลังจากนั้นก็เย็บตรงปลายให้ติดกับสายได้เลยค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายให้ใช้ด้ายเอ็นโปร่งใสเย็บสายติดกับตัวกระเป๋าทั้ง4จุดเพื่อเพิ่มความแข็งแรงค่ะแค่นี้เราก็ได้กระเป๋าน่ารักมาพร้อมใช้งานกันแล้วค่ะ